ณตอนนี้บริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่กำลังแห่กันแย่งซื้อมูลวัวนี่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกาเพราะ AI กำลังกินไฟมหาศาลจน Data Center ต้องหาแหล่งพลังงานใหม่และหนึ่งในคำตอบที่กำลังมาแรงที่สุดในตอนนี้คือมูลวัวครับวันนี้เราจะไปดูว่าเทคโนโลยีนี้ทำงานอย่างไรใครได้ประโยชน์และทำไมถึงมีคนออกมาต่อต้านเรื่องนี้อย่างหนักณปัจจุบัน AI เติบโตแบบก้าวกระโดดความต้องการไฟฟ้าของ Data Center ก็พุ่งสูงตามไปด้วยปัจจุบัน Data Center ใช้ไฟฟ้าราว 4.9% ของประเทศสหรัฐทั้งหมดและตัวเลขนี้อาจเพิ่มเป็น2เท่าภายในปี 2030 ปัญหาคือพลังงานลมกับแสงอาทิตย์ผลิตไฟฟ้าได้อย่างไม่ต่อเนื่องขึ้นอยู่กับสภาพอากาศแต่ Data Center นั้นต้องการไฟฟ้าตลอด 24 ชั่วโมงไม่มีวันหยุดบริษัทเทคโนโลยีจึงต้องมองหาพลังงานที่ทั้งเสถียรและยั่งยืนไปพร้อมๆกันและนี่คือจุดที่มูลวัวเข้ามามีบทบาทกระบวนการเริ่มจากการนำมูลวัวและเศษอาหารไปใส่ในถังที่ปิดสนิทที่เรียกว่าระบบย่อยแบบไม่ใช้อากาศหรือ Anaerobic Digester ภายในถังนี้จะไม่มีออกซิเจนเลยครับจุลินทรีย์จะค่อยๆย่อยสลายของเสียและปล่อยก๊าซมีเทนออกมาซึ่งก๊าซนี้จะถูกดักจับและนำไปปรับปรุงคุณภาพจนกลายเป็นก๊าซธรรมชาติหมุนเวียนหรือ RNG จุดเด่นของ RNG คือมันมีคุณสมบัติทางเคมีที่ใกล้เคียงกับก๊าซธรรมชาติทั่วไปมากครับจนสามารถส่งผ่านท่อก๊าซเดิมที่มีอยู่แล้วและป้อนเข้าสู่โรงไฟฟ้าเดิมได้เลยโดยไม่ต้องสร้างโครงสร้างพื้นฐานใหม่ทั้งหมดนี่คือเหตุผลที่ทำให้บริษัทเทคโนโลยีต่างสนใจครับตัวอย่างที่ชัดที่สุดคือฟาร์มเลนฮิลล์ไดอารี่ฟาร์มในรัฐนิวยอร์กฟาร์มโคนมแห่งแรกในสหรัฐที่นำก๊าซชีวภาพจากมูลวัวมาผลิตไฟฟ้าป้อนเข้าสู่เครื่องขุดคริปโตขนาด1 เมกะวัตต์โดยตรงครับโครงการนี้ดำเนินการโดยบริษัท AG Grid Energy ซึ่งใช้มูลจากวัวราว 4,000 ตัวและเศษอาหารกว่า 45,000 แกลลอนต่อวัน CEO ของบริษัทบอกว่าโมเดลนี้กำลังนำมาต่อยอดสำหรับ Data Center ขนาดเล็กทั่วประเทศครับเพราะระบบแบบกระจายศูนย์แบบนี้เปิดใช้งานได้เร็วกว่าใช้เวลาแค่ 2-4 ปีโดยไม่ต้องรอเชื่อมต่อกับโครงข่ายไฟฟ้าหลักและนี่ไม่ใช่แค่บริษัทเล็กๆครับบริษัท Microsoft เองก็จับมือกับพันธมิตรใช้ RNG เป็นพลังงานสำรองให้ Data Center ในแคลิฟอร์เนียส่วน Vanguard Renewable ซึ่งอยู่ในเครือข่ายของ BlackRock นั้นถึงกับเรียกก๊าซจากมูลวัวนี้ว่าเป็นเชื้อเพลิงแห่งยุค AI ครับตัวเลขในระดับอุตสาหกรรมนี้ก็น่าตกใจไม่แพ้กันปัจจุบันระบบไบโอแก๊สแบบนี้เดินเครื่องแล้วเกือบ500แห่งทั่วสหรัฐเพิ่มขึ้นเป็น3เท่าในเวลาเพียงแค่5ปีเท่านั้นรวมมูลวัวจากฝูงวัวกว่า 2.5 ล้านตัวครับที่น่าสนใจคือฟาร์มกับ Data Center ทั้งสองต่างได้ประโยชน์ซึ่งกันและกันครับเพราะ Data Center ปล่อยความร้อนมหาศาลออกมาจากการทำงานของเซิร์ฟเวอร์ความร้อนนี้สามารถนำไปช่วยเร่งกระบวนการย่อยสลายในถังหมักของมูลวัวได้ดีครับเป็นการใช้ทรัพยากรร่วมกันแบบไม่เสียเปล่าแต่เรื่องนี้ก็มี2ด้านครับเพราะความจริงมันซับซ้อนกว่านั้นนักวิชาการได้ออกมาเตือนว่าเมื่อมูลวัวเริ่มมีมูลค่าทางเศรษฐกิจที่มากขึ้นมันอาจจะกลายเป็นแรงจูงใจที่ผิดเพี้ยนเกษตรกรในมิชิแกนคนหนึ่งถึงกับบอกว่าระบบนี้กำลังเปลี่ยนวิธีการเกษตรจากการผลิตอาหารเพื่อคนมาเป็นการผลิตมูลวัวเพื่อรับเงินสนับสนุนแทนครับนักวิจัยจากมินเนโซตาก็ยืนยันคำเตือนนี้เขาบอกว่าดีลบางที่เกษตรกรแทบจะไม่สนใจกำไรจากการผลิตนมอีกต่อไปแล้วขอเพียงแค่ผลิตมูลวัวได้เพียงพอสำหรับการขายเป็นเชื้อเพลิงก็พอครับผู้จัดงานชุมชนในวิสคอนซินก็เตือนอีกมุมครับว่าโรงงานผลิตก๊าซชีวภาพขนาดใหญ่ไม่ใช่เครื่องมือการเกษตรมันไม่ควรอยู่ในพื้นที่เกษตรกรรมเพราะจะเปลี่ยนชุมชนจากชุมชนเล็กๆให้กลายเป็นที่ทิ้งของเสียอุตสาหกรรมที่เมืองใหญ่ไม่ต้องการส่วนเกษตรกรที่อยู่ใกล้ถังหมักโดยตรงก็เจอปัญหากลิ่นเหม็นที่รุนแรงจนไม่สามารถอยู่อาศัยได้ครับเธอบอกว่าไม่ได้ต่อต้านเทคโนโลยีนี้ระดับเล็กแต่กังวลว่าพอกลายเป็นธุรกิจขนาดใหญ่เพื่อแสวงกำไรโดยตรงการดูแลการจัดการมักจะหย่อนยานลงครับรายงานจาก Friends of the Earth ครับพบว่าฟาร์มโคนมที่มีถังหมักก๊าซชีวภาพมีขนาดฝูงวัวเพิ่มขึ้นเฉลี่ย 3.7% ต่อปีซึ่งเร็วกว่าฟาร์มที่ไม่มีถังหมักถึง 24 เท่าตัวเลขนี้ยืนยันชัดเจนครับว่าเทคโนโลยีนี้กำลังผลักดันให้เกิดฟาร์มปศุสัตว์ขนาดใหญ่ขึ้นจริงๆไม่ใช่แค่ความกังวลอีกทั้งยังมีปัญหาการรั่วไหลของก๊าซมีเทนครับงานวิจัยที่ตีพิมพ์ในวารสาร Environmental Research Letters ปี 2022 พบว่าใบรับรองไบโอมีเทนที่ใช้กันอย่างแพร่หลายนั้นประเมินการลดก๊าซเรือนกระจกผิดเพี้ยนไปครับถึง2 ใน 3 เท่าเมื่อคำนวณการรั่วไหลจริงจากท่อและถังหมักครับแถมการเผาก๊าซ RNG เพื่อผลิตไฟฟ้าเองก็ยังปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และมลพิษทางอากาศในพื้นที่อยู่ดีครับเทคโนโลยีนี้กำลังขยายไปไกลกว่า Data Center แล้วครับมีฟาร์มในแคลิฟอร์เนียทดลองแปลงมูลวัวเป็นเชื้อเพลิงอากาศยานยั่งยืนโดยตรงข้ามขั้นตอนการปรับปรุงแบบเดิมไปเลยครับและมีสตาร์ทอัพในอังกฤษที่ใช้ AI มาช่วยบริหารถังหมักให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นสะท้อนว่าตลาดนี้กำลังเติบโตอย่างรวดเร็วกว่าที่คนทั่วไปคิดครับ
ฟาร์มขนาดใหญ่และ Data Center ต่างมีปัญหาภาพลักษณ์ที่คล้ายคลึงกันคือเป็นเพื่อนบ้านที่ไม่มีใครอยากได้ครับหลายรัฐในสหรัฐกำลังพิจารณาระงับการพัฒนา Data Center เพราะแรงต้านเรื่องการใช้น้ำและมลพิษพอสองอุตสาหกรรมนี้มาจับมือกันแรงต้านจากชุมชนก็จะยิ่งทวีคูณขึ้นไปอีกครับสรุปแล้วมูนวัวจะกลายเป็นพลังงานสำคัญของยุค AI ได้จริงครับมันแก้ปัญหาเรื่องความเสถียรได้ดีที่ลมและแสงแดดไม่สามารถให้ได้แต่เบื้องหลังความสะดวกสบายนี้ก็มีคำถามใหญ่ที่ยังไม่มีคำตอบคือเรื่องของการลดก๊าซมีเทนนั้นทำได้จริงมากเพียงใดการขยายตัวของฟาร์มอุตสาหกรรมและผลกระทบต่อชุมชนชนบทที่ต้องแบกรับต้นทุนเรื่องนี้แทนคนทั้งประเทศครับเทคโนโลยีนี้อาจเป็นส่วนหนึ่งของคำตอบแต่คงไม่ใช่ทางออกเดียวสำหรับวิกฤตพลังงาน AI ถ้าใครมีความเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ลองคอมเมนต์บอกกันด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับผมนัดจาก ID Group Channel ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ